ออกจากแหลมเจ็ดปันมุ่งหน้าไปน้ำใสที่เราเลยครึ่งทางมาเลยก็อีกประมาณ400 เมตรโอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกับภรรยาจะไปไหนน้องจะไปไหนตรงนู้นตรงไหนตรงนู้นเกาะนุ้ยเกาะนุ้ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมกับภรรยาวันนี้ตั้งใจว่าจะไปออกกำลังกายในทะเลนะครับด้วยการพายเรือแล้วก็ทำคลิปสนุกให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปกันเลยนะครับโอเคเนาะอันดับแรกก็ใส่เสื้อชูชีพก่อนใส่ดีเห็นด้านล่างด้วยก็อุปกรณ์มีทั้งหมดก็มีหมวกนะครับกันแดดก็กระเป๋ากันน้ำนี่กระเป๋ากันน้ำแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ไม้พายโอเคไปกันเลยพร้อมไหมน้องพร้อมแล้วพร้อมทำท่ายังไงพร้อมโอเคอุปกรณ์เดี๋ยวจะลากลงเรือลงก่อนระยะทางจะไปนะครับประมาณ800 เมตรไปกลับก็ประมาณกิโลกว่าดูนะครับว่าเราจะเดินกันยังไงวันนี้นี่ขาด้วยนี่ค่ะกันเลยตอนนี้ออกจากแหลมเจ็ดปันมุ่งหน้าไปเกาะนุ้ยจะเป็นเหมือนกับเกาะที่เกิดจากกระแสน้ำขึ้นน้ำลงพัดเอาทรายขึ้นมาจึงเกิดเป็นเนินสูงความสวยงามมันก็คือมันจะไม่มีพืชสีเขียวเลยทำไมเรือพายแล้วไปพายอย่างเดียวนี่ครับแสงเช้าออกกำลังกายแต่วันนี้ภรรยาผมมีประจำเดือนผมก็เลยไม่ให้แกออกมากผมก็เลยพายอยู่คนเดียวตอนนี้แล้วก็ด้านหน้าหนักมากพายยากมากครับภรรยาผมรู้ไปกินอะไรมาโอเคพายต่อไปที่เราเลยครึ่งทางมาเลยก็อีกประมาณ400 เมตรต้องมาแล้วก็บอกบ้างโอเคตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงแล้วโอเคเราเกิดขึ้นก่อนไงน้องรู้สึกไงบ้างรู้สึกเหมือนเป็นเกาะส่วนตัวไม่มีใครเลยนอกจากเรา2 คนก็มันเป็นบรรยากาศรอบเพื่อนดูฮะมันเป็นเหมือนกับสันดอนทรายเล็กๆแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยชาวประมงกำลังหาปลาเม็ดทรายน้ำใสเพราะว่ามันใสระดับหนึ่งดูผมให้ดูนี่ความใสของน้ำอาจจะใสไม่เหมือนทะเลนอกแต่ผมว่ามันก็ใสระดับที่แบบเห็นหอยเห็นปลาว่ายอยู่รอบๆเกาะนุ้ยในระหว่างนี้กระแสน้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าน่าจะเต็มสุดวันนี้น่าจะมิดเกาะนี้พอดีเลยเพราะว่าผมดูปฏิทินจันทรคติก็วันนี้12 ค่ำเดือน 3ก็น้ำน่าจะขึ้นเยอะพอสมควรนี่ความสวยงามเป็นเหมือนกับทะเลแหวกเล็ก
ถึงไม่ใหญ่มากผมว่ามันก็สวยอยู่น้ำใสมากครับข้างๆดูตรงสุดนู้นจะมีนกผมก็ไม่รู้ว่านกเป็นนกอะไรแต่เราจะไม่ไปรบกวนเขาปล่อยให้เขาอยู่เงียบๆตามภาษาของเขานะครับน้ำแห้งเราก็เดินมาถึงนะเราไม่ต้อง ใช่ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพายเรือมาก็ให้เพื่อนๆรอตอนเย็นไม่ก็ตอนเช้าดูระดับน้ำดูก่อนว่ามันลงสุดไหมถ้าลงสุดเพื่อนๆสามารถเดินมาได้จากฝั่งนี้ฝั่งแหลมที่มีต้นสนสูงเดินมาเลียดมันจะเป็นเหมือนกับบ่อหอเป็นสันดอนทรายยาวมาแล้วก็เพื่อนๆก็เดินข้ามมันตรงนี้ได้ตอนเย็นๆก็จะมีชาวบ้านมาหาหอยกระพงหรือที่เราเรียกกันว่าหอยกระบงนะครับก็ขึ้นมันก็จะเป็นเกาะเล็กๆที่เราเรียกมันว่าเกาะหนุนนี่ดูบรรยากาศมันจะล้อมรอบไปด้วยน้ำแล้วก็มีสันดอนทรายขึ้นมาเหมือนตอนนี้เวลาก็ประมาณ8 โมงครึ่งอากาศดีมากไม่ร้อนไปนี่บรรยากาศเรือประมงกำลังเร่งเครื่องเต็มที่บอกเรือไทยก่อนเรือลำพูกำลังกลับฝั่งเอาปลาไปขายที่แพนะครับวิ่งซะแบบเร่งเครื่องแรงมากเพื่อนๆครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ